ตำราศาสตร์มืดที่ว่าด้วยเรื่องของใจคนครับนี่คือคำนิยามที่ผมจะให้กับหนังสือ The Prince ครับเจ้าผู้ครองนครคุณผู้ฟังคุ้นชื่อคนนี้ไหมครับนิโคล มาคิเวลลีหรือนิโคล มาคิเวลลีหลายท่านก็อาจจะเรียกแปลกกันไปแต่ชื่อของผู้ชายท่านนี้ครับคือคนที่เขียนตำราให้กับเจ้าผู้ครองนครในยุค 1513 ครับผมจะบอกอย่างหนึ่งก็คือหนังสือเล่มนี้จะมีเรื่องของความจริงในจิตใจคนด้านมืดในการปกครองผมจึงเห็นว่ามันเป็นโอกาสดีที่จะเอาให้คุณผู้ฟังมาเรียนรู้กับพอดแคสต์นี้ด้วยกันในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาเรียนรู้กับหนังสือเล่มนี้ครับ The Prince ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระก่อนอื่นนะครับผมจะเล่าเรื่องราวให้คุณผู้ฟังก่อนว่ามาคิเวลลีเป็นใครครับมาคิเวลลีครับเกิดเมื่อวันที่3พฤษภาคมปีคศ1469ณหมู่บ้านซานรัฐฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลีครับเป็นบุตรคนที่3ของนักกฎหมายผู้มีชื่อเสียงมาคิเวลลีครับก็เติบโตมาได้ผ่านประสบการณ์ในการทำงานในแวดวงของหน่วยงานราชการจนได้กลายเป็นนักการทูตครับซึ่งมาคิเวลลีครับในช่วงนั้นผมอยากให้คุณผู้ฟังนึกภาพว่าในรัฐอิตาลีนะครับมันเกิดสงครามการแย่งชิงดินแดนการแย่งชิงอำนาจคร่าวๆคือประมาณ3ก๊กเลยครับในยุคนั้นมันจะมีความวุ่นวายมากแล้วมาคิเวลลีครับได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งเพื่อที่จะเอาไปถวายให้กับในยุคนั้นก็จะเป็นเจ้าผู้ครองรัฐนะครับในหนังสือเล่มนี้จะเรียกเจ้าผู้ครองว่าเจ้าผู้ครองนครครับแต่ประเด็นสำคัญก็คือถ้าคุณผู้ฟังมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับรูปแบบหรือสิ่งที่มาคิเวลลีเขียนลงไปครับมันเป็นสิ่งที่สะท้อนด้านมืดในจิตใจคนรวมไปถึงความจริงในการที่จะปกครองมนุษย์ครับผมใช้คำนี้เลยว่าการปกครองมนุษย์ผมจะเริ่มต้นด้วยการอ่านประโยคนี้ให้คุณผู้ฟังนะครับมาคิเวลลีครับในยุคนั้นอยู่ในยุคสมัยของการเกิดสงครามการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นซึ่งกันและกันมาคิเวลลีเลยตั้งคำถามว่าผู้ครองนครควรปกครองด้วยวิธีการอย่างไรธรรมชาติของอำนาจมีที่มาที่ไปอย่างไรทำไมเจ้าผู้ครองนครที่มีความเมตตากรุณาโอบอ้อมอารีและเป็นที่น่าไว้วางใจแท้จริงแล้วเขาสามารถใช้สิ่งนั้นในการบริหารบ้านเมืองให้สำเร็จได้หรือไม่ผมจะสรุปง่ายๆนะครับสิ่งหนึ่งที่มาคิเวลลีครับพยายามหาคำตอบและเขาได้ค้นพบอย่างหนึ่งก็คือเจ้าผู้ครองนครหรือคนที่เป็นใหญ่ในดินแดนนั้นหาใช่คนที่มีเมตตาธรรม 100% เขาอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นคนโอบอ้อมอารีหรือซื่อสัตย์เขาก็สามารถปกครองได้ตรงนี้มันเลยเกิดการปฏิวัติทางความรู้อย่างหนึ่งในเรื่องของการปกครองครับเขาก็เลยพบเจออย่างหนึ่งในประวัติศาสตร์ก็คือเขาเห็นว่าตัวอย่างของเจ้าผู้ครองนครที่จิตใจอ่อนโยนมีเมตตาและปกครองด้วยความสุจริตแท้จริงนั้นประสบความสำเร็จเพียงแค่จำนวนน้อยครับส่วนที่เหลือล้มเหลวและพบจุดจบอย่างทุกข์ทรมานในขณะที่เจ้าผู้ครองนครที่มีเล่ห์เพทุบายทรยศเป็นหักหลังเป็นฆาตกรรมผู้อื่นเป็นหรือเจ้าผู้ครองนครที่มีจิตใจเหี้ยมโหดประสบความสำเร็จมาแล้วมากมายนี่คือสิ่งที่มาคิเวลลีเขียนลงไปครับและตรงนี้แหละครับผมจะเขียน disclaimer ไว้ว่าอยากให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณนะครับเพราะบางทีโลกนี้ไม่ได้แบ่งขาวกับดำไปซะทีเดียวบางครั้งมันก็มีสีเทาอยู่ตรงกลางในรูปแบบของจิตใจมนุษย์ครับบางทีมนุษย์ก็ไม่ได้มีดีไป100%หรือไม่ได้มีแย่ไป100%และในพาร์ทนี้ครับเราจะมาคำตอบไปด้วยกันผมจะเข้าสู่บทเรียนของหนังสือเล่มนี้แบบเต็มตัวนะครับเรามาเริ่มกันตรงนี้ก่อนเลยเฟสที่1มาคิเวลลีเขาบอกเอาไว้ว่ารัฐภายใต้ผู้ปกครองนะครับหรือคนที่ปกครองนครจะมีอยู่2ประเภทที่1เจ้าผู้ครองด้วยการสืบทอดสายโลหิตก็เป็นคนที่สืบทอดมาจากเชื้อพระวงศ์ได้อำนาจนั้นมาโดยที่ไม่ต้องทำอะไรมากแค่เกิดมาในตระกูลขุนนางนั่นเองมาคิเวลลีเขาบอกเอาว่าคนที่ได้ปกครองดินแดนจากสายโลหิตนะครับจะไม่จำเป็นต้องเจอความลำบากมากเพราะรุ่นก่อนๆได้วางรากฐานมาให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตรงนี้ผมจะเปิดอ่านให้คุณผู้ฟังนะครับมาคิเวลลีค้นพบว่ารัฐภายใต้เจ้าผู้ครองนครที่สืบทอดโดยสายโลหิตจะคุ้นเคยกับการปกครองมาก่อนเพราะคนก่อนๆก็จะได้สอนออกมาเพียงแค่ว่าไม่ละเมิดระเบียบแบบแผนเดิมที่มีมาแต่โบราณก็เพียงพอแล้วดังนั้นด้วยธรรมชาติแล้ว
เจ้าผู้ครองนครเองย่อมมีสาเหตุและความจำเป็นน้อยมากที่จะกระทำการขัดแย้งต่อประชาชนหากมิได้มีความเลวร้ายใดๆเจ้าผู้นั้นก็จะไม่เป็นที่เกลียดชังนี่คือประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองครับว่าด้วยรัฐภายใต้เจ้าผู้ครองนครที่เป็นรัฐผสมครับจะตรงกันข้ามกับสายโลหิตเลยเจ้าผู้ครองนครหรือเจ้าประเภทที่สองนะครับจะเป็นเจ้าที่อาจจะยึดอำนาจมาหรือได้อำนาจจากการคัดเลือกจากประชาชนครับเขาบอกว่าเจ้าผู้ครองนครแบบรัฐผสมนะครับจะมีความยากลำบากฝังเร้นอยู่ในรัฐภายใต้เจ้าผู้ครองนครแห่งใหม่ทีนี้ครับคุณผู้ฟังได้เห็นความแตกต่างของเจ้าทั้งสองประเภทและทีนี้มันเกี่ยวข้องอย่างไรกับชีวิตประจำวันหลังจากนี้แหละครับทุกท่านจะรู้ว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องกว่าที่เราคิดซึ่งส่วนนี้ผมจะอธิบายว่ามาคิเวลลีนะครับได้เขียนส่วนนี้ให้เจ้าผู้ครองนครรัฐอิตาลีในยุคนั้นได้อ่านก่อนแล้วก็จะได้รู้ว่าแท้จริงแล้วการได้มาซึ่งอำนาจจริงๆจะมีอยู่2ทางและทีนี้แหละครับคำถามต่อไปที่มันจะเกิดขึ้นก็คือทำไมบางคนที่ได้อำนาจมากลับไม่สามารถรักษาอำนาจไว้ได้ในขณะที่บางคนได้อำนาจมาและสามารถรักษาได้ยืนยาวและในขณะที่บางคนได้อำนาจมาแต่ใช้เล่ห์ภิทุบายไม่ได้มีคุณธรรมในการรักษาอำนาจนั้นกลับได้กลายเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ตรงนี้มันเลยเกิดการตั้งคำถามกันเต็มเลยครับจนหลังจากนี้แหละครับจะเป็นบทเรียนที่ Machiavelli ได้เขียนลงไปในหนังสือ The Prince ผมจะเริ่มส่วนนี้ครับ The Origin of Power จุดเริ่มต้นหรือขุมพลังแรกของอำนาจข้อที่1ครับ of new principalities that are acquired through one's own arms and virtueการได้มาซึ่งอาณาเขตใหม่นั้นขึ้นอยู่กับทั้งโชคลาภและคุณธรรมผมจะสรุปในภาษาง่ายๆนะครับการที่คนคนหนึ่งจะได้มาซึ่งอำนาจส่วนหนึ่งคือโชคกับอีกส่วนหนึ่งคือคุณธรรมของคนคนนั้นครับมาเคเวลลี่เขาเริ่มข้อนี้ด้วยคำที่ว่าด้วยรัฐภายใต้เจ้าผู้ครองนครที่ยึดมาด้วยอำนาจและคุณธรรมของคนคนนั้นเองเขาเขียนประโยคนึงไว้ในบทนี้มนุษย์ผู้ชาญฉลาดควรก้าวไปบนเส้นทางที่แผ้วถางไว้โดยผู้นำหรือวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่มาก่อนแล้วเราควรเรียนแบบผู้ที่เป็นเลิศเพื่อที่ว่าหากคุณธรรมของเขามีไม่ถึงอย่างน้อยที่สุดก็จะได้อยู่ในกลิ่นอายของคุณธรรมของวีรบุรุษคนก่อนดังนั้นแล้วในบรรดารัฐภายใต้เจ้าผู้ปกครองนครแห่งใหม่ทั้งหมดจะประสบความยากลำบากหรือน้อยในการรักษาไว้ขึ้นอยู่กับว่าผู้ได้รัฐหรือได้อำนาจนั้นมามีคุณธรรมมากน้อยเพียงใดนี่คือกฎข้อที่1หรือกฎประเภทที่1เลยก็ว่าได้ครับในการที่จะได้มาซึ่งอำนาจและรักษาเรื่องอำนาจส่วนหนึ่งคือโชคส่วนหนึ่งคือคุณธรรมทีนี้คุณผู้ฟังสามารถเอามาเปรียบเปรยกับชีวิตจริงได้ครับในการที่คนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จหรือจะได้เป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่นั้นแน่นอนครับโชควาสนามันเป็นสิ่งที่จำเป็นและบางครั้งก็ควบคุมไม่ได้ด้วยแต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญพอๆกันเลย50-50คือคุณธรรมของคนคนนั้นครับยกตัวอย่างนะครับถ้าผมพูดถึงในแวดวงธุรกิจคุณผู้ฟังจะเจอเคสสตั๊ดดี้เยอะมากที่ธุรกิจครั้งหนึ่งเริ่มต้นขึ้นมาเติบโตเข้าตลาดหลักทรัพย์มีราคากลายเป็นหุ้น10อันดับแต่แล้วก็พบกับว่าผู้นำองค์กรนั้นไม่ได้มีคุณธรรมในการบริหารปลอมแปลงเลขบัญชีใช้แรงงานคนโดยไม่ได้มีคุณธรรมใช้แรงงานเกินขอบเขตความเป็นมนุษย์สุดท้ายองค์กรที่ยิ่งใหญ่ก็จะประสบกับความล้มเหลวได้อย่างง่ายดายมันจะเปรียบเลยได้กับสิ่งที่Machiavelliได้เขียนลงไปครับMachiavelli ครับเขาได้เขียนในรูปแบบประมาณที่ว่าคนที่จะได้เป็นใหญ่คนที่จะได้ปกครองคนนั้นจะต้องมีคุณธรรมจะต้องไม่ถูกเกลียดชังจากคนรอบข้างครับนั่นหมายความว่าจะต้องได้การยอมรับจากคนรอบข้างด้วยซึ่งอันนี้แหละครับเป็นศาสตร์และศิลป์ในเรื่องของมนุษยสัมพันธ์เลยหรือมนุษยธรรมนะครับเขายกตัวอย่างเป็นกรณีของไฮโรแห่งซีรากูซ่าครับผมจะเล่าเรื่องราวคร่าวๆให้ฟัง ไฮโดรแห่งซีรากูซ่าครับเขาเป็นสามัญชนแล้วเขาได้กลายเป็นเจ้าผู้ครองนครซีรากูซ่าเพราะชาวซีรากูซ่าเมื่อตอนนั้นเขาถูกกดขี่กันครับก็เลือกไฮโดรเนี่ยแหละขึ้นมาเป็นแม่ทัพเมื่อไฮโดรครับพิสูจน์ตัวเองด้วยคุณความดีเขาก็ได้รับการยกย่องให้เป็นเจ้าผู้ครองนครฉะนั้นมันเป็นภาพสะท้อนที่ว่าเรื่องของโชคหรือวาสนาจะไม่ใช่สิ่งที่กำหนดความเป็นใหญ่ของคนคนนั้นเพียงตัวแปรเดียว ต่อไปเป็นบทเรียนข้อที่2ครับเป็นอีกปรัชญาหนึ่งที่ผมชอบ of new principalities that are acquired by other arms and fortune ว่าด้วยรัฐภายใต้เจ้าผู้ครองนครโดยใช้กำลังของผู้อื่นและโชควาสนาครับยกตัวอย่างนะครับในข้อที่แล้วเขาพูดถึงคนที่ได้เป็นใหญ่จากการใช้อำนาจและคุณธรรมของตัวเองก็คือสร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยตัวเองแต่ประเภทนี้ครับคือ
เจ้าผู้ครองนครที่มาจากสามัญชนโดยอาศัยโชควาสนาครับโชควาสนาเพียงอย่างเดียวเลยเขาอาจจะได้อำนาจมาด้วยความเหนื่อยยากเพียงเล็กน้อยหากแต่การดำรงรักษาสถานะนั้นไว้ยากมากครับ เขาบอกว่าเจ้าผู้ครองนครประเภทนี้ครับอาจจะอยู่ดีๆก็เกิดมาบนกองเงินกองทองได้อำนาจมาเลยแต่คนที่ได้อำนาจอะไรที่มันได้มาง่ายๆมันมักจะหายไปง่ายด้วยเช่นกันเขาจึงบอกว่าใครก็ตามที่ได้อำนาจหรือได้ความสำเร็จอะไรมาง่ายๆจงพึงระวังให้ดีเพราะมันจะหายไปเร็วมากผมจะอ่านประโยคนี้ให้คุณผู้ฟังนะครับหากใครคนนั้นไม่ได้เป็นผู้ที่มีสติปัญญาและคุณธรรมเป็นเลิศแต่กลับได้อำนาจและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มา ขอให้ตัดสินได้เลยว่าอีกไม่นานเขาจะไม่รักษาความสำเร็จนั้นไว้ได้ เพราะมาคิเวลลี่ครับเชื่อว่าไม่ใช่เหตุผลที่มนุษย์จะดำรงชีวิตอยู่ด้วยลำพังแค่โชคชะตาเพียงอย่างเดียว เราควรรู้วิธีควบคุมดูแลและสั่งการอำนาจของเราด้วย ไม่ต่างกับสรรพสิ่งทั้งปวงในธรรมชาติที่เกิดขึ้นและเติบโตอย่างรวดเร็ว ตรงนี้ผมชอบมากคุณผู้ฟังลองคิดภาพความอุปมาอุปไมยของมาคิเวลลี่นะครับ สรรพสิ่งในธรรมชาติที่เกิดขึ้นและเติบโตอย่างรวดเร็วย่อมไม่สามารถหยั่งรากลึกและแผ่ขยายกิ่งก้านสาขาไปได้ไกลนักสภาพอากาศอันเลวร้ายที่ประสบในครั้งแรกจึงสามารถทำลายสิ่งเหล่านี้ได้หมดสิ้นแน่นอนว่าไม่เว้นแม้แต่คนครับอันนี้คุณผู้ฟังได้อะไรจากบทนี้มั้งครับดังนั้นแล้วโดยฉับพลันคุณจะต้องมีคุณธรรมหากคุณได้อะไรมาง่ายๆซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ดีคุณอาจจะโชคดีแต่ขอให้พึงระลึกไว้ว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณได้อำนาจหรือความสำเร็จมาอย่าเผลอเสพสุขนานจนเกินไปอย่าเผลอตัวพัฒนาคุณธรรมของตัวเองไปด้วยรากฐานซึ่งควรมีผู้อื่นวางไว้ให้ก่อนหน้าที่พวกเขาจะกลายมาเป็นเจ้าพวกเขาจะต้องวางให้มั่นคงขึ้นเองในภายหลังครับนี่คือส่วนหนึ่งที่มาคิเวลลี่ครับเขียนถวายให้กับดยุคแห่งรัฐอิตาลีในตอนนั้นต่อไปจะเป็นปรัชญาข้อที่3 of those who have attained a principality through crimes ว่าด้วยบรรดาผู้ขึ้นครองนครด้วยความชั่วร้ายครับในข้อที่แล้วเราพูดถึงเจ้าผู้ครองนครที่ใช้อำนาจและคุณธรรมของตัวเองสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาเจ้าผู้ครองประเภทที่2คือคนที่ได้โชควาสนามาคนประเภทนี้อาจจะได้อำนาจมาเร็วแต่ก็อาจจะหายไปเร็วถ้าไม่รีบพัฒนาคุณธรรมของตัวเองแต่ประเภทที่3ครับคือคนที่ได้อำนาจมาด้วยการทำสิ่งเลวร้ายครับเป็นสายดาร์กแบบ100%เลยซึ่งอันนี้จะมีความดาร์กอยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองดูว่าในโลกแห่งความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้หรือเปล่ามาคิเวลลี่เขาได้ยกตัวอย่างถึงคนคนหนึ่งครับอัตาคอลิสครับเขานำพาชีวิตตนเองผ่านชะตากรรมอันเลวร้ายมาตลอดเวลาตั้งแต่ยังเด็กแต่ความชั่วร้ายเหล่านั้นก็ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นมันมาพร้อมกับอิทธิพลในการควบคุมและบงการตัวเองเมื่อเขาเข้าร่วมกับกองทหารอาสาสมัครอากาทอลิสเขาได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปเรื่อยๆครับจนถึงตำแหน่งทหารผู้พิทักษ์องค์จักรพรรดิแห่งซีรากูซ่าและหลังจากนั้นอากาทอลิสครับตัดสินใจที่จะยึดอำนาจและก้าวขึ้นเป็นเจ้าผู้ครองนครและยึดครองด้วยความรุนแรงครับคุณผู้ฟังลองคิดภาพว่าการที่คนคนหนึ่งจะยึดอำนาจที่มันยิ่งใหญ่ในการปกครองประเทศด้วยความรุนแรงหน้าตามันจะเป็นอย่างไรครับแน่นอนมันเกิดจลาจลขึ้นแน่ๆมันจะต้องเกิดการสังหารกันขึ้นในยุคนั้นแต่ประเด็นมันคือตรงนี้ครับอากาทอลิสในตอนนั้นยึดครองอำนาจด้วยความรุนแรงก็จริงแต่ไม่มีการก่อความวุ่นวายจากประชาชนเลยครับเพราะประชาชนไม่ได้ต่อต้านอากาทอลิสดังนั้นมันมีความเป็นไปได้ที่ว่าคนหรือเจ้าผู้ครองนครรัฐสามารถยึดอำนาจมาได้ด้วยความรุนแรงหากถูกไทมิ่งหรือทำถูกช่วงเวลานั่นเองดังนั้นครับอากาทอลิสก็เลยได้ก้าวขึ้นเป็นเจ้าผู้ครองนครและหลังจากนั้นก็ยังรักษาอำนาจไว้ได้ด้วยความองอาจด้วยครับการกระทำเหล่านี้ทำให้คนคนหนึ่งได้มาซึ่งอาณาจักรแต่ทว่าไม่มีสง่าราศีแน่นอนครับการที่จะใช้ความรุนแรงยึดอำนาจมาหรือยึดความสำเร็จของใครมาคุณอาจจะได้อำนาจที่ยิ่งใหญ่มาก็จริงแต่คุณจะต้องยอมแลกสง่าราศีคุณจะดูเป็นคนที่ไม่มีเกียรติเลยเพราะคุณยึดมานั่นเองอันนี้ผมว่ามันเป็นภาพสะท้อนถึงปรัชญาชีวิตอย่างหนึ่งเลยครับการที่ได้อะไรมาแบบไม่ถูกต้องคุณอาจจะได้มาก็จริงแต่คุณจะต้องแลกบางอย่างไปดังนั้นมันจึงเป็นควรที่สังเกตว่าในการยึดครองรัฐหนึ่งผู้เข้ายึดครองควรทบทวนการกระทำที่มันละเมิดหากมันจำเป็นต้องทำก็ควรทำอย่างฉับพลันในคราวเดียวอันนี้เริ่มเป็นเครื่องมือแล้วครับสมมุตินะครับในยุคนั้น
ที่คุณผู้ฟังยังจำได้ใช่ไหมครับที่ว่าในอิตาลีมันเกิดการก่อจลาจลเกิดสงครามแย่งชิงดินแดนกันมาคิเวลลี่บอกว่าหากจำเป็นต้องกระทำด้วยความรุนแรงรีบทำทีเดียวให้จบอย่าทำแบบยืดเยื้อครับอันนี้แหละครับเป็นจุดที่น่าสนใจเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องทำหลายๆรอบหากคุณกระทำทีเดียวแล้วจบแล้วหลังจากนั้นค่อยมาฟื้นฟูความรุนแรงที่คุณได้สร้างเอาไว้จะไม่ได้ถูกจดจำนานนักแต่ถ้าคุณใช้ความรุนแรงค่อยๆใช้ไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดคุณจะถูกเกลียดชังจากประชาชนและคุณอาจจะถูกลอบสังหารได้เพราะมีคนไม่ชอบคุณเยอะรวมถึงคนข้างกายคุณด้วยผมจึงสรุปข้อนี้ได้ครับการจะประทุษร้ายหรือการจำเป็นต้องทำสิ่งที่ชั่วร้ายควรทำให้เสร็จฉับพลันภายในคราวเดียวเพราะการได้ลิ้มรสน้อยครั้งพวกเขาย่อมเจ็บแค้นน้อยส่วนการให้ผลประโยชน์ต้องค่อยๆทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปเพื่อที่ว่าพวกเขาจะได้ลิ้มรสชาติที่มันหอมหวานมากขึ้นเรื่อยๆครับนี่คือรูปแบบการมาได้ซึ่งอำนาจแบบที่ 4ต่อไปแบบที่ 5ครับ of the civil principality ว่าด้วยผู้ครองนครรัฐที่ได้มาโดยพลเมืองครับเขาบอกว่ารูปแบบนี้เป็นรูปแบบที่อาจจะบอกได้ว่าขาวสะอาดที่สุดแบบประชาธิปไตยเลยนั่นเองการที่พลเรือนเลือกมาแต่ถามว่ามีจุดที่ต้องเฝ้าระวังหรือเปล่ามีครับมาคิเวลลี่เขียนไว้แบบนี้ครับเมื่อสามัญชนขึ้นมาเป็นเจ้าผู้ครองนครบนแผ่นดินทุติยภูมิรัฐภายใต้ผู้ครองนครที่ได้มาพลเมืองมิจำเป็นต้องอาศัยความเป็นอัจฉริยะหรือโชควาสนาโดยสิ้นเชิงแต่ต้องอาศัยไหวพริบครับและความโชคดีอยู่ส่วนหนึ่งต้องมีความเก่งจริงถึงสามารถทำให้พลเมืองเลือกคนคนนั้นขึ้นมาเป็นผู้ปกครองรัฐได้ ซึ่งผมว่าอันนี้มันจะเทียบโยงกับชีวิตจริงได้เลยคุณผู้ฟังที่ฟังผมอยู่รวมถึงตัวผมด้วยเราต่างอยู่ภายใต้อำนาจของใครสักคนอยู่ตลอดเวลาซึ่งทุกคนบนโลกนี้ก็เจอกับสถานการณ์แบบนี้แต่จะมีน้อยครั้งที่เรามาตั้งคำถามครับมาเชเวลลี่เขาจึงได้เขียนเอาไว้ว่าผู้ที่จะขึ้นมาเป็นเจ้าผู้ครองนครโดยการได้รับการสนับสนุนจากประชาชนควรรักษามิตรภาพระหว่างเจ้ากับประชาชนให้ดีเพราะนั่นแทบจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยเพราะเขาบอกว่าสำหรับประชาชนแล้วขอแค่ ผู้มีอำนาจอย่ามากดขี่เขาก็พอ เท่านั้นประชาชนก็พอใจ แต่เมื่อใดก็ตามหากเจ้าผู้ครองนครรัฐถูกประชาชนต่อต้าน ก่อนอื่นเขาจะต้องรีบหาประชาชนมาเป็นพรรคพวก ซึ่งจะเป็นเรื่องง่ายหากเขาให้ความคุ้มครองเราประชาชน เขาจึงเขียนต่อครับ ข้าพเจ้าขอสรุปเพียงว่าสำหรับเจ้าผู้ครองนครนั้นจำเป็นต้องมีมิตรภาพจากประชาชน มิเช่นนั้นจะไม่มีอะไรมาเยียวยาวิกฤตหรือในยามขับขันเลย ทีนี้ก่อนหน้านี้เป็นเฟสแรกนะครับเป็นสิ่งที่มาคิเวลลี่เขียนเพื่อที่จะส่งให้กับในยุคแห่งอิตาลีในยุคนั้นในพาร์ทต่อไปครับจะเป็นเฟสที่ 2 The way to use power of those things for which men and especially princes are praised or blamed ว่าด้วยสรรพสิ่งของมนุษย์ที่ทำให้เจ้าผู้ครองนครถูกสรรเสริญหรือถูกตำหนิตรงนี้ผมจะแปลให้คุณผู้ฟังเข้าใจง่ายๆก็คือเป็นปรัชญาที่จะทำให้คนคนหนึ่งถูกสรรเสริญหรือถูกตำหนิขึ้นอยู่กับบทเรียนหรือปรัชญาหลังจากนี้ครับไม่ว่าคุณจะอยากเป็นใหญ่อยากประสบความสำเร็จต้องยอมรับว่าความสุขคือเรื่องของคุณแต่ความสำเร็จคือเรื่องของเราคำว่าเราในที่นี้ก็คือการได้รับการยอมรับจากใครหลายๆคนหากสิ่งที่คุณทำไม่ได้รับการยอมรับแล้วก็ถูกเกลียดชังคุณจะไม่สามารถเติบโตหรือประสบความสำเร็จได้และถ้าเป็นในแง่ของเกมการปกครองหากคุณถูกประชาชนเกลียดหรือคนรอบข้างเกลียดชังการที่จะได้เป็นใหญ่อย่างยั่งยืนก็เป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงใช่ไหมครับซึ่งคุณมาคิเวลลี่ได้เขียนออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับข้อที่1ครับ liberality and parsimony ความอบอ้อมอารีกับความตนีอันนี้ผมอยากจะถามคุณผู้ฟังเป็นคำถามชวนคิดนะครับหากคุณผู้ฟังจะต้องเลือกผู้นำมาสักคนหนึ่งคุณคิดว่าผู้นำที่มีความอบอ้อมอารีใจกว้างกับผู้นำที่มีความมัธยัสถ์หรือตนีถือถ้าแรงหน่อยก็คือขี้งกคุณว่าคุณอยากได้ผู้นำแบบไหนมากกว่ากันครับผมเชื่อว่าส่วนใหญ่จะเอนไปทางแบบแรกมากกว่าและทุกท่านเชื่อไหมครับว่ามาคิเวลลี่เขียนออกมาว่าอย่างไรเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับมาคิเวลลี่เขาได้บอกเอาไว้ว่าจริงอยู่เจ้าผู้ครองนครจำเป็นที่จะต้องได้รับการสรรเสริญหรือได้รับความรักจากคนรอบข้างแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งเรื่องของนิสัยของเจ้าหรือผู้ที่มีอำนาจนั้นระหว่างความอบอ้อมอารีกับความตนีมันเป็นการดีที่จะมีความอบอ้อมอารีหรือใจกว้างแต่ทว่าความอบอ้อมอารีมักจะทำร้ายคนคนนั้นหรือทำลายท่านหากผู้ใดปรารถนาจะรักษากิตติศักดิ์
ในทางโอบอ้อมอารีท่ามกลางหมู่มนุษย์ด้วยกันคนคนนั้นก็จำเป็นที่จะต้องไม่ละทิ้งคุณสมบัติใดๆอันแสดงให้เห็นถึงความฟุ่มเฟือยครับยกตัวอย่างนะครับหากผมต้องการแสดงให้ตัวเองเป็นคนที่ใจกว้างโอบอ้อมอารีมันก็จะมีแนวโน้มที่ว่าผมจะต้องใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยเพื่อที่ว่าจะเลี้ยงคนรอบข้างใช้เงินทำให้ตัวเองดูหรูหราเพื่อที่จะดูเป็นคนใจกว้างใช่ไหมครับเขาก็ได้เขียนต่อครับท้ายที่สุดแล้วความโอบอ้อมอารีนั้นทำให้คนคนนั้นจำเป็นต้องสร้างภาระหนักเกินควรแก่ประชาชนหรือราษฎรและมันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการทำให้คนคนนั้นเป็นที่ถูกเกลียดชังครับความโอบอ้อมอารีที่มันมากเกินไปมันจะทำให้คนคนนั้นจำเป็นต้องใช้วิถีชีวิตที่ฟุ่มเฟือยและพอเจ้าผู้ครองนครรัฐฟุ่มเฟือยมากๆเขาก็จะไปสร้างภาระกับประชาชนและสุดท้ายเขาก็จะถูกประชาชนรังเกียจซึ่งผมว่ามันเป็นการมองระยะยาวที่อิงอยู่กับความเป็นจริงมากดังนั้นแล้วจึงพึงระลึกว่าหากเขาเป็นผู้ระมัดระวังรอบคอบมัธยัสถ์ก็ไม่ควรกังวลกับกิตติศักดิ์ในทางตนีทีเหนียวเขาจะถูกมองว่าเป็นผู้โอบอ้อมอารีมากขึ้นเรื่อยๆตรงนี้ผมจะสรุปง่ายๆนะครับหากคุณเป็นคนที่เอนไปในทางของความมัธยัสถ์รอบคอบตนีทีท่วนในท้ายที่สุดคุณก็จะมีทรัพยากรที่มากพอที่จะทำให้ตัวเองโอบอ้อมอารีได้ถึงตรงนี้แหละครับก็จะเกิดคำถามใหม่สุดท้ายแล้วเจ้าผู้ครองนครรัฐที่มีความใจกว้างกับเจ้าผู้ครองนครรัฐที่มีความรอบคอบและมัธยัสถ์ใครมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่ากันตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองมาหาคำตอบร่วมกันในยุคของเราครับเราไม่เคยเห็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ใดกระทำการสำเร็จยกเว้นกระทำโดยบุรุษผู้ถูกตัดสินว่ามัธยัสถ์ผู้ที่มีความรอบคอบผู้ที่มัธยัสถ์วางแผนการชัดเจนมักจะประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่ไม่คิดหน้าคิดหลังดังนั้นข้อนี้ผมว่าผมสรุปได้ว่ามาคิเวลลี่ชี้แนวทางไปที่ว่าเจ้าควรเป็นผู้ตนีรอบคอบมัธยัสถ์อย่าใจกว้างจนทำให้คนรอบข้างเสียคนนั่นเองต่อไปเป็นข้อต่อไปนะครับข้อนี้เป็นปรัชญาข้อที่2ที่ผมจะพูดถึงซึ่งเป็นข้อที่ถูกนำไปเขียนในหนังสือหลายเล่มมากโดยเฉพาะ The 48 Laws of Power of Cruelty and Mercy ว่าด้วยความโหดร้ายกับความเมตตาการเป็นที่รักดีกว่าการเป็นที่เกรงกลัวหรือการเป็นที่เกรงกลัวดีกว่าการเป็นที่รักอันนี้ผมจะถามคุณผู้ฟังนะครับหากคุณเป็นหัวหน้าหรือเป็นคนที่มีอำนาจคุณอยากเป็นคนที่คนอื่นรักหรืออยากเป็นคนที่คนอื่นเกรงใจและก็หวาดกลัวอยู่ระดับหนึ่งคุณอยากเป็นคนแบบไหนครับแน่นอนครับเราก็อยากจะเป็นคนที่ใช้เมตตาใช่ไหมครับทำให้คนอื่นรักแต่คุณผู้ฟังครับมาคิเวลลี่เขียนไว้แบบนี้คราวนี้มาถึงคุณสมบัติที่อ้างไว้ในลำดับถัดมามาคิเวลลี่เขียนเอาไว้แบบนี้ครับจริงอยู่เจ้าผู้ครองนครรัฐหรือผู้มีอำนาจทุกคนต่างต้องการใช้ความเมตตากรุณาในการปกครองแต่กระนั้นก็ต้องระมัดระวังไม่ให้ใช้ความเมตตาในทางที่มันมากเกินไปหรือในทางที่เลวร้ายครับเจ้าผู้ครองนครไม่ควรกังวลกับการเสียชื่อเสียงว่าเป็นผู้โหดร้ายครับเพราะอะไรเจ้าสามารถแสดงความเมตตาได้แต่หากมันมากเกินไปมันจะเกิดความไร้ระเบียบอย่างต่อเนื่องการไร้ระเบียบนี้จะนำไปสู่การเข็นฆ่าและการปล้นสะดมครับในประวัติศาสตร์นะครับเจ้าผู้ครองนครที่ไม่ได้ถูกเกรงกลัวไม่ได้รับความเคารพไม่มีการให้รางวัลหรือการลงโทษที่ชัดเจนล้วนจะทำให้สังคมไม่มีระเบียบเพราะสังคมไม่มีระเบียบเกิดการเข็นฆ่าเกิดการปล้นสะดมกันเกิดขึ้นสุดท้ายก็เลยเกิดการตั้งคำถามเจ้าผู้ครองนครที่อ่อนหรือไม่เด็ดขาดไม่มีการลงโทษให้รางวัลใจกว้างมากเกินไปสุดท้ายแล้วความรักหรือความเมตตาที่ให้ไปมันเป็นสิ่งที่ควรจะให้จริงๆหรือไม่พอคำตอบของไมค์เคเฟอรี่บอกมาก็คือไม่ครับไม่ควรใจกว้างเพียงอย่างเดียวควรเป็นที่ถูกเกรงกลัวด้วยดังนั้นแล้วเจ้าผู้ครองนครจำเป็นที่จะต้องมีนิสัยของความเด็ดขาดและต้องกล้าสั่งประหารชีวิตหากคนผู้นั้นทำสิ่งที่มันผิดร้ายแรงเป็นไปไม่ได้ที่เจ้าคนใหม่จะหลีกเลี่ยงการได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้โหดร้ายเหตุเพราะรัฐใหม่ย่อมเต็มไปด้วยพยันตรายครับแต่ครับยังมีส่วนหนึ่งที่ขัดแย้งอยู่ก็คืออย่างไรก็ดีการเป็นที่เกรงกลัวกับการเป็นที่เกลียดชังมันคนละบริบทกันเจ้าสามารถเป็นที่ถูกเกรงกลัวได้แต่ก็สามารถเป็นที่ชื่นชอบของประชาชนได้ในประวัติศาสตร์นะครับมีวีรบุรุษหลายท่านที่เป็นคนโหดเหี้ยมเด็ดขาดแต่ก็ได้รับการยอมรับนับถือจากประชาชนดังนั้นเจ้าผู้ครองนครควรทำตนให้เป็นที่เกรงกลัวในหนทางซึ่งไม่ถูกเกลียดชังนั่นเอง
หากเจ้าจำเป็นต้องดำเนินการเรื่องของชีวิตกับใครสักคนเขาต้องกระทำเมื่อมีเหตุผลอันควรและชัดเจนเท่านั้นทว่าเหนือสิ่งอื่นใดเจ้าต้องละเว้นจากทรัพย์สมบัติของผู้อื่นเหตุเพราะมนุษย์นั้นสามารถลืมการตายของบิดามารดาได้รวดเร็วกว่าการสูญเสียทรัพย์มรดกเสียอีกอันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะมาร่วมกันวิจารณญาณตรงนี้นะครับมาคิเวลลี่ผมจะสรุปตรงนี้ให้ก็คือการมีคุณธรรมการมีความเด็ดขาดการลงโทษการชัดเจนย่อมต้องเท่าเทียมแล้วก็ไม่เลือกปฏิบัติฉะนั้นเลยครับข้อนี้สรุปได้เลยว่าการเป็นที่เกรงกลัวจะทำให้คุณมีอำนาจในการปกครองมากกว่าในมุมมองของมาคิเวลลี่นะครับตราบใดก็ตามที่คุณใช้อำนาจในทางที่มันสมเหตุสมผลคุณก็จะไม่ถูกเกลียดและถ้าคุณไม่ถูกเกลียดการเป็นที่หวาดกลัวก็จะทำให้คุณปกครองได้ราบรื่นมากขึ้นนั่นเองนี่คือสิ่งที่มาคิเวลลี่ได้เขียนส่งให้กับดิยุกนะครับเป็นปรัชญาของเรื่องของความหวาดกลัวและการเป็นที่รักปรัชญาข้อที่3ครับ In what mode faith should be kept by prince ว่าด้วยวิธีการและหลักปฏิบัติอันเหมาะสมในการทำรงรักษาซึ่งศรัทธาครับเมื่อวันหนึ่งคุณผู้ฟังอาจจะเป็นผู้นำเป็นผู้ประสบความสำเร็จหรือในหนังสือเล่มนี้บอกว่าการที่จะเป็นเจ้าคนคุณอาจจะได้ศรัทธามาในช่วงแรกแต่การที่จะรักษาไว้ถึงศรัทธานั้นยากกว่าและน้อยคนที่จะทำได้ด้วยแล้วมาคิเวลลี่ได้ส่งต่อเรื่องนี้ว่าอย่างไรครับเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่น่ายกย่องสรรเสริญสำหรับเจ้าผู้ครองนครที่จะรักษาไว้ซึ่งความศรัทธาในตัวเขาไม่ใช่ด้วยเล่ห์เหตุบายอย่างไรก็ตามเราได้เห็นจากประสบการณ์ในยุคสมัยก่อนเลยว่าบรรดาเจ้าผู้ครองนครผู้กระทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่มักใส่ใจคุณค่าความศรัทธาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นและมันจะทำให้พวกเขาเจอกับหายนะในภายหลังเขาจึงบอกว่าดังนั้นครับท่านต้องรู้ว่าในโลกนี้มีการต่อสู้อยู่2ประเภท1คือด้วยกฎหมายอีก1คือการสู้ด้วยพละกำลังอย่างแรกเหมาะสำหรับมนุษย์อย่างที่2เหมาะสำหรับสัตว์ป่าครับอันนี้แหละครับเริ่มมีความคุกรุ่นทางความคิดแล้วบางครั้งกฎหมายอาจจะใช้ได้แต่บางครั้งกฎหมายอาจจะทำอะไรไม่ได้ยกเว้นการใช้กำลังบางครั้งคุณอาจจะเป็นมนุษย์แต่บางครั้งคุณอาจจะต้องเป็นสัตว์ป่าบ้างหากแต่เพราะอย่างแรกมันไม่เพียงพอพูดง่ายๆก็คือการเป็นมนุษย์ที่มีสติปัญญาใช้เหตุผลคุยกันและกันบางทีมันก็อาจจะยังไม่พอเพราะถ้ามันพอโลกนี้ก็คงไม่มีสงครามจริงไหมครับเขาจึงบอกว่ามนุษย์บางครั้งต้องพึ่งพาที่จะเป็นสัตว์ป่าเพราะลำพังสิงโตไม่สามารถปกป้องตัวเองจากบ่วงสุนัขจิ้งจอกไม่สามารถปกป้องตัวเองจากสุนัขป่าได้ดังนั้นเขาจำเป็นต้องใช้ความเป็นสุนัขจิ้งจอกเพื่อให้รู้ทันบ่วงและใช้ความเป็นสิงโตเพื่อขู่สุนัขป่าและประโยคนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ถูกเขียนทิ้งท้ายไว้ครับดังนั้นผู้มีความสุขุมรอบคอบไม่ควรรักษาสัตว์ทุกท่านฟังไม่ผิดครับไม่ควรรักษาวาจาสัตว์และไม่ควรรักษาด้วยหากการรักษานั้นกลับมาเป็นอันตรายกับเขาครับหากคุณต้องรักษาสัจจะแต่คุณรู้แน่ๆว่าการรักษาสัจจะนี้จะทำให้คุณเดือดร้อนและอีกฝ่ายก็ไม่ได้เป็นคนมีคุณธรรมแบบเดียวกับคุณก็ไม่มีเหตุผลที่คุณจะรักษาสัจจะนั้นไว้หรือรักษาคุณธรรมนั้นไว้นั่นเองและเขาเขียนต่อครับเพราะหากคุณเจอกับคนชั่วร้ายและคุณทำดีกลับก็ใช่ว่าคุณจะได้ดีคุณอาจจะได้รับความชั่วร้ายแบบทวีคูณก็ได้ดังนั้นหากคุณเจอคนชั่วร้ายหรือพวกเขาไม่ซื่อสัตย์กับคุณคุณอาจไม่จำเป็นต้องรักษาความซื่อสัตย์กับพวกเขาเช่นกันแรงมาแรงกลับนั่นเองครับหากเป็นไปได้ก็อย่าพลากไปจากความดีแต่ทว่าต้องรู้วิธีที่จะก้าวเข้าสู่ความชั่วร้ายเมื่อถูกบังคับให้ต้องทำนั่นเองครับอันนี้คือส่วนของการทำรงไว้ซึ่งศรัทธานะครับต่อจากนี้ก็จะเป็นส่วนสรุปที่ผมได้เรียบเรียงเอามาคุณมาคิเวลลี่นะครับเขาก็พยายามอิงอยู่กับความเป็นจริงของมนุษย์จริงอยู่ครับความซื่อสัตย์ความมีคุณธรรมมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากในการที่เราจะอยู่ร่วมกันในโลกใบนี้แต่ก็ต้องยอมรับว่าในแต่ละวันไม่ใช่ทุกครั้งที่เราจะเจอคนที่ดีไม่ใช่ทุกครั้งที่เราจะเจอคนที่สนใจผลประโยชน์เราเพราะบางทีบางคนก็สนใจแต่ผลประโยชน์ของตัวเองการที่คุณจะซื่อสัตย์กับทุกๆคนแบบเท่าเทียม 100% นั้นมันจะทำให้คุณใช้ชีวิตได้ยากโดยเฉพาะเมื่อคุณมีอำนาจเมื่อคุณจำเป็นจะต้องปกครองคนจำนวนคนมากๆคุณจะต้องรู้เท่าทันเล่ห์เหตุบายหรือบางทีตัวคุณก็จะต้องมีเล่ห์เหลี่ยมด้วยในการเจรจาเพราะไม่อย่างนั้นคุณก็อาจจะเสียประโยชน์และเมื่อคุณอยู่ตำแหน่งผู้นำหากคุณเสียประโยชน์คนที่ตามคุณก็จะเสียผลประโยชน์ไปด้วยนี่แหละครับคือสิ่งที่มาคิเวลลี่ต้องการบอกในข้อนี้นะครับข้อที่4ครับ of avoiding contempt and hatred ว่าด้วยเรื่องของการหลีกเลี่ยงการเป็นที่หยามหมิ่น
และเกลียดชังครับตั้งคำถามนะครับเราจะต้องทำอย่างไรเราถึงจะไม่ถูกผู้อื่นเกลียดหรือไม่ถูกคนอื่นดูถูกมาคิเวลลี่เขาได้เขียนในข้อนี้ว่าข้าพเจ้าสามารถบอกได้เลยว่าสิ่งที่จะทำให้เจ้าหรือคนคนหนึ่งถูกเกลียดชังได้ง่ายที่สุดก็คือความโลภครับหรือความละโมบนั่นเองการช่วงชิงทรัพย์การสนใจแต่ผลประโยชน์การต้องการสิ่งของผู้อื่นสิ่งนี้จะทำให้คนคนนั้นกลายเป็นที่เกลียดชังได้รวดเร็วที่สุดกับอย่างที่สองครับสิ่งที่จะทำให้บุคคลเป็นที่น่าหยามหมิ่นก็คือการถูกมองว่าเป็นคนจิตใจรวนเรเหยาะแยะอ่อนแอไม่เด็ดขาดอันเป็นสิ่งที่เจ้าผู้ครองนครควรป้องกันตัวเองให้หลุดพ้นเจ้าควรวางอุบายให้ตนเป็นที่จดจำในความยิ่งใหญ่ทั้งจิตใจความจริงจังและความแข็งแกร่งครับจะมีอยู่2 อย่างหลักๆที่มาคิเวลลี่บอกว่าหากคุณไม่อยากให้ถูกเกลียดคุณจำเป็นที่จะต้องไม่หลงไปกับความโลภหรือไม่วนอยู่กับความละโมบของตัวเองมากเกินไปและอย่างที่2คุณต้องมีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวกล้าหาญนั่นเองเพราะถ้าคุณอ่อนแอจิตใจรวนเลลังเลสงสัยตลอดเวลาคนรอบข้างก็จะสงสัยในตัวคุณด้วยครับอันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถเอาไปเปรียบกับชีวิตจริงได้เลยต่อไปเป็นกฎข้อสุดท้ายนะครับเป็นปรัชญาข้อที่5แล้วก็เป็นบทประพันธ์ที่21สิ่งที่เจ้าผู้ครองนครควรถือปฏิบัติเพื่อให้เป็นที่ยกย่องสรรเสริญครับ What a prince should do to be held in esteem ข้อที่แล้วเราพูดที่ว่าทำยังไงไม่ถูกเป็นที่เกลียดชังแต่ในข้อนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำอย่างไรถึงจะเป็นที่ยกย่องสรรเสริญเขาบอกว่าไม่มีสิ่งใดทำให้เจ้าผู้ครองนครเป็นที่ยกย่องสรรเสริญได้มากเท่ากับการดำเนินภารกิจอันยิ่งใหญ่อย่างต่อเนื่องครับและทำตนให้เป็นตัวอย่างที่ดีและหาได้ยากพูดง่ายๆเลยนะครับการทำงานที่ยิ่งใหญ่การทำงานเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมและทำอย่างต่อเนื่องจะทำให้คนคนนั้นได้รับความเคารพและจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้ตามและจะต้องเป็นสิ่งที่คนธรรมดาทำไม่ได้ต้องดูเป็น outlier เลยนั่นเองและนี่เป็นส่วนเสริมครับในยุคนั้นที่เกิดสงครามอยู่มาคิเวลลี่ก็เขียนไว้ว่าเจ้าผู้ครองนครที่จะเป็นที่ยกย่องสรรเสริญเมื่อเขาเป็นมิตรแท้และเป็นศัตรูที่แท้จริงกล่าวคือหากเจ้าเขาเปิดเผยตนเองในการสนับสนุนฝ่ายหนึ่งและต่อต้านอีกฝ่ายหนึ่งโดยปราศจากความลังเลวิธีการนี้จะให้ประโยชน์มากกว่าที่จะรักษาความเป็นกลางอยู่ตลอดเวลาซึ่งตรงนี้ครับผมว่ามันจะมีความขัดแย้งกับหนังสือ The 48 Laws of Power แต่ก็อย่าลืมครับในโลกนี้ไม่ได้มีอะไรถูกหรือผิดไปซะทีเดียวเขาบอกเอาไว้ว่าคุณควรจะต้องชัดเจนว่าคุณจะอยู่ฝ่ายไหนเพราะถ้าคุณไม่ชัดเจนเดี๋ยวคุณจะโดนเล่นจากทั้ง2 ฝ่ายเลยเขาจึงบอกว่านอกจากนี้แล้วเจ้าผู้ครองนครควรแสดงตนว่าเป็นผู้รักในคุณธรรมมอบสำนึกบุญคุณและมีมนุษยธรรมควรให้เกียรติบรรดาผู้เป็นเลิศในทางการคิดและทางศิลปะเขาควรสร้างแรงบันดาลใจแก่พลเมืองให้สืบเนื่องกิจการของตนอย่างสงบปกครองให้สังคมอยู่กันอย่างสงบนั่นเองเพื่อให้บุคคลไม่หวาดกลัวที่จะประดับประดาทรัพย์สินของตนครับและไม่หวาดกลัวที่จะเปิดกว้างในการค้าเพราะกลัวภาษีหากแต่เขาควรเตรียมรางวัลสำหรับผู้ใดก็ตามที่จะกระทำสิ่งเหล่านี้นั่นคือหนทางที่จะทำให้เจ้าเป็นที่ได้รับการยกย่องสรรเสริญนั่นเองต่อไปจะเป็นบทเรียนข้อสุดท้ายครับเป็นข้อที่ผมอาจจะบอกได้ว่าผมชอบมากที่สุด How much fortune can do in human affairs and in what mode it may be opposed ว่าด้วยเรื่องของโชคชะตามนุษย์จะต้านทานได้ด้วยหนทางใดบ้างผมว่าข้อนี้คุณมาคิเวลลี่เขียนออกมาได้ดีมากเลยผมอยากให้คุณผู้ฟังลองตั้งคำถามกับตัวเองนะครับคุณผู้ฟังคิดว่าเรื่องของโชคชะตาเป็นสิ่งที่เราสามารถสู้ได้ไหมครับหรือพอจะต้านทานได้บ้างหรือเปล่ามาคิเวลลี่เขาสรุปเอาไว้แบบนี้ครับเรามาคิดไปด้วยกันในโลกนี้ยังมีหลายคนที่ยังยึดถือว่าสรรพสิ่งในโลกนี้ถูกควบคุมอย่างใกล้ชิดโดยโชคชะตาและพระผู้เป็นเจ้ามันอาจจะเป็นความจริงที่ว่าเทพีแห่งโชคชะตาเป็นผู้ชี้ขาดครึ่งหนึ่งในการกระทำของเราทว่าครึ่งหนึ่งคือสิ่งที่เราควบคุมได้หรือสิ่งที่เราควรเฝ้าดูอย่างใกล้ชิดเพราะเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ใช่ไหมครับจึงสรุปได้ว่าชีวิตของเราถูกกำหนดด้วยโชคชะตา 50% กับอีก 50% คือมานะตนครับลิขิตฟ้าเลยจะสู้มานะตนนั่นเองเขาจึงขอกล่าวต่อแบบนี้นะครับข้าพเจ้าจึงขอกล่าวเลยว่าเราจะเห็นผู้เจ้าของนครผู้ได้รับโชควาสนามีความสุขในวันนี้และพินาศย่อยยับในวันพรุ่งนี้เพราะสนใจแต่โชคลาภไม่เคยสนใจการมานะตนหรือเจ้าผู้ครองนครผู้วางทุกอย่างไว้บนโชคชะตา
สิ่งนั้นมันจะกลายเป็นความพินาศเขาผู้มีโชคดีหรือคนที่โชคดีอย่างแท้จริงคือผู้ปรับเปลี่ยนแบบแผนวิธีการดำเนินและคุณลักษณะไปตามกาลเวลาครับมีการปรับเปลี่ยนมีการพลิกแพลงไม่ยึดติดอยู่กับโชคหรือยึดติดอยู่กับความสำเร็จของตนเองเพียงอย่างเดียวแต่รู้จักเปลี่ยนแปลงหรือ think again ด้วยนั่นเองเพราะต้องยอมรับว่าเรื่องของ timing หรือกาลเทศะกาลคือเวลาเทศะคือโอกาสมันเป็นเรื่องที่เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำในตอนนี้มันจะถูก timing หรือไม่ฉะนั้นคนที่โชคร้ายคือคนที่มีแบบแผนและวิธีไม่สอดคล้องกับการเวลานั่นเองดังนั้นความรุ่งโรจน์และความมั่งคั่งจะดำเนินไปด้วยความแตกต่างและความหลากหลายคนหนึ่งอาจจะอยู่ในความระมัดระวังขณะอีกคนบุ่มบามคนหนึ่งใช้ความรุนแรงคนหนึ่งใช้ศิลปะคนหนึ่งใช้ความอดทนขณะที่อีกคนขัดแย้งเราก็ไม่สามารถตอบได้ว่าคนที่แตกต่างกันเหล่านี้ใครจะมีลักษณะของการที่จะได้เป็นใหญ่มากกว่ากันผลลัพธ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากสิ่งอื่นใดนอกจากการสอดคล้องกับคุณลักษณะในยุคสมัยนั้นครับตรงนี้จึงสรุปได้ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่บุ่มบามหรือเป็นคนที่รอบคอบใจร้อนใจเย็นเป็นคนที่ใช้ความรุนแรงหรือเป็นคนที่ใช้ศิลปะมันจะไม่มีสิ่งที่ตอบได้ตายตัวว่าแบบไหนจะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากกว่ากันอยู่ที่ว่าสิ่งที่คุณเป็นหรือสิ่งที่คุณทำมันสอดคล้องกับ timing ในช่วงเวลานั้นหรือไม่หากมันไม่สอดคล้องก็คือผิดก็คือล้มเหลวนั่นเองดังนั้นครับบุรุษผู้สุขุมรอบคอบเมื่อถึงเวลาที่ควรบุ่มบามเขาก็จะทำหากถึงเวลาที่ควรบุ่มบามแต่กลับมัวแต่นั่งรอบคอบมัวแต่นั่งคิดเขาจะก้าวสู่ความพินาศโดยท้ายที่สุดข้าพเจ้าจริงจังกับการวินิจฉัยอย่างนี้ที่สุดเป็นการดีกว่าที่จะกระทำการอย่างบุ่มบามมากกว่าที่จะระมัดระวังเพราะเทพีแห่งโชคชะตาเป็นสตรีหากใครสักคนต้องการทำให้เธอยอมสิโดราบหรือยอมก้มหัวเขาก็จำเป็นที่จะต้องเอาชนะบางครั้งอาจจำเป็นต้องใช้กำลังกับโชคชะตานั่นเองนี่คือข้อสุดท้ายที่มาคิเฟลลี่นะครับได้กล่าวถึงเรื่องของโชคชะตาผมสรุปได้แบบนี้ครับเรื่องของโชคใช่ครับ 50% คุมไม่ได้เลยบางทีทำอะไรถูกแต่ผิดไทมิ่งมันก็กลายเป็นความล้มเหลวแต่เรื่องของการมานะตนอีก 50% หรือเรื่องของความทรหดอันนี้แหละครับจะเป็นสิ่งที่มันส่งอิทธิพลกับ 50% แรกหรือโชคชะตาด้วยนั่นเองอยู่ที่ว่าคุณโฟกัสกับอะไรมากกว่ากันสิ่งที่ควบคุมไม่ได้หรือสิ่งที่สร้างขึ้นมาได้ครับผมว่าข้อสุดท้ายนี้เป็นสิ่งที่คุณมาคิเวลลี่นะครับสรุปออกมาได้ดีมากแล้วมันก็ออกไปในแนวทางของปรัชญาชีวิตด้วยนั่นเองและทั้งหมดนี้แหละครับเป็นอีกหนังสือเล่มหนึ่งที่เขาบอกกันว่าเป็นศาสตร์มืดที่แสดงถึงอำนาจและก็จิตใจของมนุษย์โดยแท้จริงและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้แล้วต้องการซื้อหนังสือเล่มนี้นะครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับและในวันนี้หากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ตัวผมเองก็ขอบคุณและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่เรามีโอกาสได้มาเรียนรู้หนังสือ The Prince ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library เลยและตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ